เพ่งอะไรถามจริงเหอะมึงเลือกน้องคนเนี้ยมึงคิดดีแล้วเหรอเอานี่เจ๋งเนี่ยเนี่ยขับดีอยู่ในห้อง202แล้วขับแคบใช่ขับดีขับดีทั้งตัวเลยอ่ะเออเธอจำไว้เลยนะเธอชื่อว่านิดหน่อยเป็นโรคไทรอยบ้านอยู่บนดอยชอบกินข้าวซอยว่างๆก็เมามอยได้ค่ะเฮ้ยอะไรทำไมไม่คิดอีกข้อนึงวะอะไรอ่ะว่าไอ้ทนายมันต้องไหวตัวสิวะเพราะเนี่ยรูปร่างไม่ได้เหมือนกับในเฟซเลยอ่ะไม่ต้องเป็นห่วงเสียผมรู้จุดอ่อนไอ้ประสาทดีจุดอ่อนอะไรวะไอ้นี่แพ้น้ำตาผู้หญิงเดี๋ยวเจอดราม่าไปก็โอ้โหเสร็จมึงมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอเออเสียเราต้องช่วยกันสิเดี๋ยวถามนิดนึงเนี่ยทำไมกูต้องมาร่วมมือกับมึงด้วยทั้งที่มึงเป็นคนก่อเรื่องคนเดียวแท้ๆเนี่ยอ้าวแล้วถ้าเกิดข่าวนี่รู้ถึง DSI เนี่ยเสียเกมนะเฮ้ยจะบ้าเหรอไม่คนทำคนเดียวอ่ะกูจะเกมเรื่องอะไรแล้วกูก็ไม่มีอาการอะไรด้วยโอ้โหนี่หลักฐานชัดเจนเลยเนี่ยเอ๊ะพลาดนะโอเคไอ้ทายมาแล้วอะไรอ่ะพี่นะเดี๋ยวพี่ดูห่างๆนี่เนียนนะชื่อนิดหน่อยนะนิดหน่อยมันจะไม่รู้นะเฮ้ยรู้บ๊ายบายเขาเหรอค่ะเฮ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวนี้ในกรุงเทพเนี่ยเขามีกฎหมายห้ามช้างมาเดินเพ่นพ่านนี่มาได้ยังไงเนี่ยฮะโอ้ยพี่ปลาปี๋ขานี่นิดหน่อยเองค่ะอ๋อฮะนิดหน่อยเหรอเนี่ยเดี๋ยวทำปากจู๋สิโอ้โหนี่ปากไปเดินชนกระป๋องสีมันนั่นมาคุณเหรอโอ้ยหมุนโอ้ยนิดหน่อยจ้านี่ประธานโทษเมื่อตอนเช้ากินอะไรเข้ามาเนี่ยพองขนาดนี้ฮะพี่ปาปีอ่ะนิดหน่อยว่าแล้วนี่คือเหตุผลที่นิดหน่อยไม่อยากมาเจอพี่ปาปีเลยคิดไว้แล้วว่าพี่ปาปีจะต้องรังเกียจนิดหน่อยแน่ๆเลยไม่มีอะไรคือเธอกำลังใกล้จะตกมันนะจ๊ะไม่ใช่ล้อเล่นไม่มีอะไรจ้ะนิดหน่อยแล้วจ้ะใช่ค่ะนิดหน่อยอ่ะเป็นไทรอยนิดหน่อยช่วงว่างก็ชอบเมามอยบ้านอยู่บนดอยชอบกินข้าวซอยอ๋อเดี๋ยวถ้ากินข้าวซอยต้องกินในซอยนะจ๊ะโอ้พอแล้วโกหกนะจะไทรอยใช้บ้านไม่สนใจนั่นแหละจะมาหลอกหรือเปล่าทำจริงฮะเห็นฉันเนี่ยเป็นหนุ่มหน้าตาดีเกาหลีสไตล์ใสๆแบบนี้หน้าที่กลางอบอุ่นแบบนี้จะมาหลอกเอาเงินหรือเปล่าเนี่ยฮะอย่าฮิปโปโทเตมัสแจ้งตำรวจจับเลยตำรวจสอหอไปหมดเลยเอาอีกแล้วใช่สิตัวนิดหน่อยมันอ้วนอ่ะนิดหน่อยมันไม่ดีอ่ะลูกใครก็ไม่รู้ที่ชอบส่งจุ๊บ30ทีก่อนนอนทุกคืนเลยอ่ะเรียกปวดปากไม่หายเลยใช่สินิดหน่อยมันไม่พอเหมือนในรูปอ่ะจ้าพอแล้วจ้าพอไม่เอาอย่าไปจ้าอย่ากระทืบแล้วอะไรก็ไม่รู้หน้าตาไม่ดีจิตใจก็ไม่ดีเดี๋ยวโอ้โหพอไปคุณอย่าเพิ่งกระทืบแรงเดี๋ยวพื้นร้าวขอโทษโอเคจ้าไม่มีอะไรครับคือจ้าโอ้โหนี่จับไปเนี่ยเนื้อปริ้นตามนิ้วเลยโอ้นิ่งนะโอ้โหนิ่งนะแดกแม่งโอเคไหมรักกันไหมจะรักเธอโอเคไหมเงียบนะไม่มีอะไรครับผมเงียบครับผมชอบ